สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาดูอีกแล้วครับ ปรินเตอร์ Canon G นะครับอันนี้ G 2000อาการเขาคือปริ้นแล้วมีเสียงดังนะครับมาดูกันนะครับว่าดังขนาดไหนเสียงดังแบบนี้เลยครับทีนี้อาการแบบนี้นะครับก็เกิดจากตัวจาระบีมันจะแห้งครับในน้ำจาระบีแห้งส่วนที่มีการเคลื่อนไหวก็ทำให้เกิดเสียงดังได้นะครับก็จะมีตั้งแต่หัวพิมพ์หัวพิมพ์แล้วก็มีเฟืองนะครับเฟืองต่างๆซึ่งรุ่นนี้จะมีเฟืองอยู่2ด้านนะครับด้านหลังครับอันนี้ด้านของชุดดึงกระดาษแล้วก็ปั๊มหมึกจะอยู่ด้านนี้นะครับตัวนี้ก็งัดขึ้นตัวนี้กดลงไปนะครับชุดนี้งัดขึ้นตัวที่ดังก็อาจจะเป็นเฟืองพวกนี้ครับที่แห้งไม่มีจาระบีหล่อลื่นนะครับอันนี้คือจาระบีนะครับเป็นจาระบีสีขาวอย่าให้มากเกินไปเดี๋ยวมันจะเป็นเลอะกับตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้นิดหน่อยพอจาระบีนี่เองเป็นเหตุให้เออร์เลอร์บ่อยๆนะครับคือมันเป็นจะชอบไปติดกระเด็นไปติดกับตัวเซ็นเซอร์พวกนี้ครับดังนั้นต้องระวังนะครับเดี๋ยวเออร์เลอร์ก็ถ้าเออร์เลอร์ก็ไม่มีอะไรครับเช็ดออกก็ใช้ทิชชู่เช็ดออกได้บริเวณหัวพิมพ์ก็จะมีตรงนี้ครับที่เป็นจาระบีนะครับจาระบีจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเห็นเฟืองชุดนั้นนะครับนี่ก็มีเฟืองอีกนั้นก็ใส่ไปด้วยก็ได้ครับเพราะว่าเรามองเห็นอยู่แล้วเงียบแล้วครับ
ตรงนี้ก็ใช้คอตตอนบัดก็ได้เช็ดออกนี่ครับเนี่ยมันจะติดตรงนั้นแหละแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือจุดตรงนี้ครับที่เขาไว้ใช้เช็คสัญญาณนะครับดำๆนะครับแถบดำๆแต่ถ้าเช็ดออกได้ก็ดีครับก็คือเดี๋ยวเวลาหยุดก็ใช้คอตตอนบัดเช็ดออกมีเท่านี้นะครับสำหรับเครื่องปริ้นที่มีอาการเสียงดังนะครับก็เกิดจากจาระบีแห้งนั่นเองนะครับเราลองไปหาซื้อกันดูนี่ซื้อตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับจะมีขายเป็นจาระบีสีขาวเท่านั้นนะครับอย่าไปใช้สีอื่นนะครับเดี๋ยวมันจะหนืดสีขาวมันจะไม่หนืดนะครับเรียบร้อยดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ